ประเทศไทยของเรานอกจากจะร่ำรวยไปด้วยวัฒนธรรมประเพณีอันเป็นเอกลักษณ์ของชาติเราแล้วก็ยังมีโบราณสถานและโบราณวัตถุที่น่าสนใจอยู่เป็นจำนวนมากและหนึ่งในนั้นก็คือถ้ำดินที่เป็นแหล่งโบราณคดีภาพเขียนสีอันน่าสนใจเนื่องจากภายในถ้ำแห่งนี้ก็ยังมีเส้นทางที่นำพาไปสู่คูหาต่างๆที่เต็มไปด้วยภาพเขียนสียุคก่อนประวัติศาสตร์โบราณวัตถุและโครงกระดูกของมนุษย์โบราณอีกด้วยวันนี้อับดุลไททูบจะพาทุกคนดำดิ่งย้อนเวลากลับไปสู่ยุคก่อนประวัติศาสตร์เพื่อค้นหาว่ามนุษย์โบราณเคยใช้ถ้ำดินทำกิจกรรมใดในช่วงเวลานั้นและภาพเขียนสีเหล่านั้นมีความหมายถึงสิ่งใดกันบ้างครับ 1. แหล่งโบราณคดีภาพเขียนสีถ้ำดินตั้งอยู่ที่ใดถ้ำดินอยู่ในเขตของอุทยานแห่งชาติเขา300 ยอดอำเภอ300 ยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์โดยในปีพุทธศักราช 2539 นายดีนสมาร์ทนักสำรวจถ้ำได้ค้นพบภาพเขียนสีโบราณที่เพิงผาฝั่งบึงบัวซึ่งอยู่ในเขตของอุทยานแห่งชาติเขา300 ยอดทางกรมศิลปากรจึงได้ส่งทีมงานเข้าทำการสำรวจและทำการคัดลอกภาพดังกล่าวเพื่อนำกลับไปศึกษาต่อจนกระทั่งในปีพุทธศักราช 2547 ก็ทำการจัดพิมพ์หนังสือที่ชื่อว่าศิลปะถ้ำเขา300 ยอดออกมาเพื่อเผยแพร่ภาพเขียนสีโบราณเหล่านั้นซึ่งก็ทำให้บุคคลทั่วไปได้ทราบว่าบริเวณอุทยานแห่งชาติเขา300 ยอดเคยเป็นแหล่งชุมชนของมนุษย์ตั้งแต่ในยุคก่อนประวัติศาสตร์มาก่อนต่อมาในปีพุทธศักราช 2563 ทางกรมศิลปากรโดยสำนักศิลปากรที่ 1 ราชบุรีก็ได้ทำการสำรวจบริเวณเขา300 ยอดเพิ่มเติมซึ่งก็ปรากฏว่าได้พบกับแหล่งโบราณคดีอีก 7 แหล่งในเขตของอุทยานและแหล่งโบราณคดีภาพเขียนสีถ้ำดินก็เป็น1 ใน 7 แหล่งนี้ 2. ลักษณะทางภูมิศาสตร์ของถ้ำดินและการเดินทางไปสู่ถ้ำการเข้าสู่ถ้ำดินนั้นไม่สามารถนั่งรถยนต์หรือยานพาหนะใดๆเข้าไปถึงถ้ำได้โดยตรงแต่ต้องเดินเท้าจากไร่มะม่วงของเอกชนเป็นระยะทางประมาณ500 เมตรไปถึงตีนเขาแล้วจึงเดินขึ้นภูเขาไปอีกประมาณ300 เมตรจึงจะถึงถ้ำซึ่งเส้นทางนี้จะมีความลาดชันประมาณ45 องศาถ้ำดินเป็นถ้ำภูเขาหินปูนที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่ตัวถ้ำอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลปานกลางประมาณ125 เมตรและมีทางเข้าถ้ำได้2 ทางโดยทางแรกนั้นคือปากถ้ำที่มีความกว้างประมาณ 9.5 เมตรหันไปทางทิศตะวันออกอันเป็นทางเข้าหลักส่วนทางเข้าที่2นั้นเป็นช่องแยกของภูเขาที่อยู่บริเวณกลางถ้ำภายในถ้ำจะมีคูหาย่อยๆอีก5คูหาแยกไปเปรียบเสมือนห้องที่ซุกซ่อนความลับจากบรรพกาลเอาไว้ 3. การสำรวจคูหาทั้ง5ในคูหาที่1นั้นเป็นห้องที่มีขนาดไม่กว้างมากนักโดยมีลักษณะเป็นเพิงผาที่หันหน้าออกไปยังทะเลแต่ที่ผนังถ้ำและเพดานถ้ำก็ยังมีภาพเขียนสีอยู่เป็นจำนวนมากโดยเขียนด้วยสีแดงและส่วนใหญ่เป็นภาพของบุคคลที่อยู่ในอิริยาบถต่างๆเช่นกางแขนกางขาคล้ายกับกำลังกระโดดหรือเต้นรำโดยที่มือขวาถือสิ่งของบางอย่างอยู่หรือบางคนก็กำลังทำท่าคล้ายกับง้างคันธนูเพื่อล่าสัตว์และบางคนก็สวมเครื่องประดับร่างกายซึ่งอาจจะเป็นเครื่องบ่งบอกถึงสถานะทางสังคมในช่วงเวลานั้นส่วนภาพเขียนรูปสัตว์ที่พบนั้นก็สันนิษฐานว่าเป็นรูปของเก้งกวางลิงและสัตว์เลื้อยคลานเมื่อเดินลึกต่อไปจนถึงคูหาที่2ก็จะพบกับภาพเขียนสีแดงอยู่บนผนังถ้ำระดับสายตาและที่ระดับต่ำลงไปจนใกล้กับพื้นถ้ำแต่ก็ยังไม่สามารถตีความได้ว่าภาพที่ปรากฏอยู่นั้นเป็นภาพของสิ่งใดแม้ว่าจะเป็นคูหาที่2ก็ตามแต่อากาศก็ยังถ่ายเทได้สะดวกและมีแสงสว่างส่องเข้ามาถึงคูหาที่3มีลักษณะเป็นเพิงผาโล่งกว้างที่เกิดจากการถล่มของถ้ำจนเกิดเป็นช่องแยกขนาดใหญ่จึงสามารถเดินเข้าถ้ำดินทางเส้นทางนี้ได้อีกทางหนึ่งด้านล่างของเพิงผาเว้าเข้าไปเป็นถ้ำซึ่งมีความลึกประมาณ20 เมตรเพดานสูงและลาดเอียงลงมาจนถึงผนังถ้ำด้านในซึ่งมีภาพเขียนสีอยู่เกือบตลอดแนวในระดับสายตาและต่ำจนเกือบถึงพื้นภาพเขียนดังกล่าวเขียนด้วยสีแดงเป็นภาพบุคคลภาพสัตว์ซึ่งสันนิษฐานว่าเป็นวัวแต่บางภาพก็ไม่อาจตีความได้ว่าเป็นภาพของสิ่งใดซึ่งภาพส่วนใหญ่อยู่ในสภาพที่พื้นผิวหลุดร่อนส่วนบนพื้นถ้ำพบภาชนะดินเผาของยุคก่อนประวัติศาสตร์ที่ตกแต่งด้วยลายเชือกทาบชิ้นส่วนของกระดองเต่าและเครื่องมือหินกระเทาะแบบหินบินเนียนซึ่งมีอายุประมาณ 5,000 ถึง 12,000 ปีคูหาที่4อยู่ลึกถัดไปจากคูหาที่3มีความยาวประมาณ50 เมตร
และไม่พบกับภาพเขียนสีหรือเศษของภาชนะดินเผาเลยแต่กลับพบร่องรอยของคนในยุคปัจจุบันที่เข้ามาขุดลอกดินที่พื้นถ้ำส่วนที่กลางถ้ำนั้นมีแท่นฐานสำหรับประดิษฐานรอยพระพุทธบาทสมัยใหม่ซึ่งปัจจุบันได้เคลื่อนย้ายรอยพระพุทธบาทไปประดิษฐานไว้ที่วัดพุน้อยแล้วส่วนบนพื้นถ้ำพบเปลือกหอยแครงสันนิษฐานว่าเป็นของมนุษย์ในอดีตที่นำหอยแครงเข้ามารับประทานในคูหานี้คูหาที่5ซึ่งอยู่ด้านในสุดของถ้ำดินนั้นมีลักษณะเป็นโพรงแคบและมืดทำให้อากาศถ่ายเทได้ไม่ดีและมีค้างคาวอยู่เป็นจำนวนมากไม่พบกับภาพเขียนสีแต่มีเศษของภาชนะดินเผาที่เนื้อค่อนข้างหยาบรวมถึงชิ้นส่วนของกระดูกสัตว์และสัตว์เคี้ยวเอื้องทำให้สันนิษฐานได้ว่ามนุษย์โบราณก็เคยอาศัยอยู่ในคูหาที่ลึกที่สุดนี้แม้ว่าจะมีสภาพที่ไม่น่าอยู่ก็ตาม 4. โครงกระดูกมนุษย์โบราณภายในถ้ำนอกจากการค้นพบภาพเขียนสีและเครื่องใช้ในยุคก่อนประวัติศาสตร์รวมถึงกระดูกของสัตว์แล้วในปีพุทธศักราช 2567 ก็มีการค้นพบโครงกระดูกของมนุษย์ภายในคูหาที่ 3 ของถ้ำดินอีกด้วยโดยโครงกระดูกอยู่ในท่านอนหงายเหยียดยาวขนานไปกับผนังถ้ำด้านในสุดและอยู่ลึกลงไปจากพื้นถ้ำถึง 2 เมตรศีรษะหันไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้แขนแนบไปกับลำตัวโดยที่แขนท่อนล่างพบรอยของเส้นใยพืชอยู่บนผิวกระดูกปลายเท้าชิดกันซึ่งทำให้สันนิษฐานได้ว่าในขณะที่ทำการฝังศพนั้นมีการมัดขาทั้งสองข้างเข้าไว้ด้วยกันหรือมีการห่อศพส่วนผิวโครงกระดูกนั้นมีสีน้ำตาลแดงและมีคราบขี้เถ้าติดอยู่ด้วยสันนิษฐานว่าเป็นโครงกระดูกของเด็กที่น่าจะเสียชีวิตในขณะที่มีอายุ 6-8 ปีโดยพิจารณาจากฟันกรามแท้ที่ขึ้นมาแล้ว1ซี่หลุมศพของโครงกระดูกนี้เกิดขึ้นอย่างตั้งใจบ่งบอกว่ามนุษย์โบราณในยุคนั้นมีความคิดละเอียดอ่อนถึงขนาดมีการทำพิธีศพดังที่ปรากฏว่ามีการห่อศพและวางหินหลายขนาดลงไปบนศพโดยที่หินขนาดใหญ่และขนาดกลางนั้นวางอยู่บนส่วนสำคัญของศพเช่นศีรษะอกท่อนขาและปลายเท้านอกจากนั้นก็ยังมีการก่อไฟเพื่อรมควันศพอีกด้วยซึ่งนักโบราณคดีก็สันนิษฐานว่าเพื่อดับกลิ่นหรือฆ่าเชื้อโรคที่อาจเกิดจากศพและขับไล่สัตว์ที่อาจจะมากินซากโดยปรากฏหลักฐานเป็นขี้เถ้าและก้อนถ่านจำนวนมากที่แทรกอยู่ตามชั้นดินรวมถึงสภาพของโครงกระดูกที่แสดงถึงการได้รับความร้อนแต่ก็ไม่ใช่การเผาศพ 5. การกำหนดอายุของโครงกระดูกและแหล่งโบราณคดีภาพเขียนถ้ำดินทางกรมศิลปากรได้ส่งตัวอย่างของโบราณวัตถุที่ค้นพบภายในถ้ำดินเช่นเปลือกหอยและถ่านไปตรวจที่ห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาแล้วก็ได้ทราบว่ามีมนุษย์โบราณเข้ามาทำกิจกรรมต่างๆในถ้ำแห่งนี้ตั้งแต่เมื่อประมาณ 29,000 ปีก่อนแล้วส่วนโครงกระดูกของมนุษย์โบราณนั้นน่าจะมีอายุมากกว่า 29,000 ปีเนื่องจากอยู่ในชั้นดินที่ลึกมากกว่าเปลือกหอยและเศษถ่านแต่ถึงอย่างนั้นก็ยังไม่ทราบอายุที่แน่นอนของโครงกระดูกเนื่องจากยังต้องทำการศึกษาเพิ่มเติมต่อไปสำหรับโครงกระดูกของมนุษย์โบราณนั้นเป็นโครงกระดูกของมนุษย์ปัจจุบันหรือโฮโมเซเปียนที่มีสภาพสมบูรณ์มากและจัดเป็นมนุษย์ในยุคหินเก่าซึ่งตรงกับสมัยไพลสโตซีนตอนปลายหรือยุคน้ำแข็งครั้งสุดท้ายส่งผลให้มีสภาพอากาศที่หนาวเย็นและระดับน้ำทะเลลดลงต่ำกว่าปัจจุบันอย่างมากจนกระทั่งบริเวณอ่าวไทยได้เชื่อมต่อเป็นแผ่นดินเดียวกับประเทศอินโดนีเซียซึ่งเป็นข้อมูลสำคัญที่ช่วยยืนยันถึงเส้นทางการอพยพของมนุษย์ยุคแรกที่อพยพออกจากทวีปแอฟริกาผ่านอินเดียและเข้ามาในประเทศไทยทางด้านตะวันตกก่อนที่จะเดินทางต่อลงไปยังประเทศอินโดนีเซียและออสเตรเลียตามลำดับการค้นพบแหล่งโบราณคดีภาพเขียนสีถ้ำดินนั้นถือได้ว่าเป็นการค้นพบอันสำคัญอย่างยิ่งที่ทำให้เราได้รู้ถึงวิธีแห่งการดำรงชีวิตและการปรับตัวของมนุษย์โบราณที่ต้องต่อสู้กับอากาศอันหนาวเหน็บของยุคน้ำแข็งรวมถึงการสร้างพิธีกรรมอันเกี่ยวกับการฝังศพและการเขียนภาพเขียนสีขึ้นมาซึ่งสิ่งเหล่านี้ที่ต้องใช้ความละเอียดอ่อนทางความคิดและความลุ่มลึกทางอารมณ์ในการสร้างสรรค์ก็คงเป็นสิ่งที่บ่งบอกได้อย่างชัดเจนว่าเราได้แยกสายวิวัฒนาการออกจากลิงทั่วไปได้อย่างสมบูรณ์แล้วเพียงแต่ว่าเราคงต้องศึกษาและค้นคว้ากันอย่างหนักต่อไปว่าจุดแห่งการแยกออกจากกันอย่างเด็ดขาดหรือ missing link นั้นอยู่ที่จุดใดของสายวิวัฒนาการอันยุ่งเหยิง